simple continuous นะครับเราจะเริ่มจากที่หัวแผ่นตรงนี้ก่อนนะฮะผูกก่อนนะฮะ1 2นี่นะครับเวลาจบก็แบบนี้นะฮะอีกสูตรเจ้าหนึ่งนะครับเวลาจบก็ปักลงปักขึ้นนะครับแล้วก็เหลือห่างนี้ไว้นี่นะครับด้านนี้อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะฮะ1 2จับสนับมือ